คือสถานที่ที่ให้ความอบอุ่นแก่เราให้เราได้พักอาศัยและให้เราได้มีที่ไปในยามที่เราเหนื่อยล้าหรือผิดหวังแต่ถ้าบ้านที่ไม่ใช่ของเราจะให้เราเข้าไปอยู่ก็คงไม่ได้เหมือนกับเรื่องที่แนนจะเล่าต่อจากนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่แนนและพี่ชายที่ชื่อพี่น้ำเจอมากับตัวเองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วและปัจจุบันนี้แนนและพี่น้ำก็ได้ย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วครับเมื่อปีที่แล้วแนนและพี่น้ำได้หาบ้านเช่าอยู่ด้วยกันซึ่งเธออยากจะได้บ้านเช่าหลังที่ไม่ใหญ่มากแต่ขอให้มีห้องนอน2 ห้องเธอใช้เวลาหาอยู่พอสมควรเพราะบ้านเช่าราคาถูกๆในกรุงเทพนั้นค่อนข้างจะหายากและที่สำคัญก็มักจะมีขนาดใหญ่และมีมากกว่า2 ห้องนอนแต่สุดท้ายแนนก็หาบ้านเช่าได้ตามต้องการจะเรียกว่าทาวน์โฮมคงน่าจะได้เพราะเป็นบ้าน2 ชั้นที่มีพื้นที่ไม่มากและไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่สภาพก็ดูเก่าเหมือนจะสร้างมาหลายปีแล้วแต่เจ้าของบ้านเช่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่เมื่อทำการตกลงเรื่องสัญญาและจ่ายค่าเช่าเรียบร้อยแล้วเย็นวันนั้นแนนกับพี่น้ำก็ย้ายเข้าบ้านเลยทันทีเพราะเราขนของใส่ท้ายรถมาไว้อยู่แล้วกว่าจะขนของลงจากรถได้หมดก็ใช้เวลากันจนมืดค่ำทำให้ยังจัดของได้ไม่มากและเพราะเหนื่อยกันมาตลอดทั้งวันจึงทำให้พวกเราเลือกที่จะหยุดพักก่อนแล้วค่อยจัดใหม่ต่อในวันพรุ่งนี้จู่ๆเสียงคล้ายๆกระดิ่งก็ดังแว่วลอยมาพี่น้ำถามแนนว่าแนนได้ยินเสียงนั้นไหมแนนพยักหน้าตอบและบอกว่าได้ยินชัดมากแต่เพราะที่นี่เป็นบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหลังอื่นเลยคิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่มาจากบ้านหลังข้างๆแนนไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะหุงข้าวแล้วก็อุ่นกับข้าวไว้ให้ถ้าพี่น้ำหิวก็กินก่อนเลยนะเหตุผลที่พี่น้ำบอกออกไปแบบนั้นเพราะพี่น้ำเป็นคนที่ไม่ชอบกินข้าวก่อนที่จะอาบน้ำไปทำงานหรือออกไปข้างนอกต่อให้หิวแค่ไหนถ้ากลับมากินข้าวที่บ้านก็จะต้องอาบน้ำก่อนเสมอพี่น้ำบอกแนนว่ามันสบายตัวดีและรู้สึกว่าสบายอารมณ์ด้วยไม่เหนียวตัวไม่อึดอัดซึ่งแนนก็เห็นด้วยแต่บางครั้งแนนก็ทนหิวไม่ไหวและในขณะที่แนนกำลังอาบน้ำอยู่ที่ชั้น2ของบ้านก็ปรากฏว่าน้ำที่นี่มีกลิ่นแปลกๆแต่แนนก็คิดว่าคงเป็นเพราะน้ำไม่ได้ใช้มานานสักพักกลิ่นก็เริ่มจะกลับมาเป็นปกติจู่ๆก็มีเสียงลูกบิดประตูห้องน้ำดังขึ้นทำให้แนนสะดุ้งตกใจเล็กน้อยและคิดแปลกใจว่าทำไมพี่น้ำถึงได้บิดลูกบิดไปมาแบบนั้นก่อนจะเรียกพี่น้ำแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาไม่นานเสียงลูกบิดประตูนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งแล้วตามด้วยเสียงเคาะประตูทีๆพี่น้ำจะแกล้งอะไรกันแนนไม่เล่นด้วยนะสักพักเสียงเคาะประตูก็เงียบไปแต่แล้วเสียงมันก็ดังขึ้นมาอีกแนนเลยตัดสินใจที่จะเปิดประตูออกไปดูในใจก็นึกหงุดหงิดพี่ชายตัวเองที่มาแกล้งแต่พอเปิดประตูออกไปดูแนนก็ไม่เห็นใครอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอทำไมไม่เรียกพี่ล่ะพี่น้ำเพิ่งจะเดินขึ้นมาจากบันไดพอดีแล้วพี่น้ำก็ทักแนนก่อนจะบอกว่าอุ่นกับข้าวเสร็จแล้วเดินเข้าห้องของตัวเองไปแนนรู้สึกแปลกๆแต่ก็พยายามจะไม่คิดอะไรจากนั้นเธอก็ลงมาจากชั้น2เพื่อจะไปกินข้าวเธอนั่งลงที่โต๊ะก่อนจะเปิดมือถือและเข้าแอปพลิเคชันสำหรับดูวิดีโอเปิดอะไรดูไปด้วยระหว่างที่กินข้าวแนนดูวิดีโอไปด้วยกินข้าวไปด้วยซึ่งก็ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วและระหว่างที่กำลังสนใจดูวิดีโออยู่นั้นก็มีเสียงช้อนดังกระทบกันไปมาจนแนนเริ่มหงุดหงิดและเผลอพูดออกไปว่าเงียบๆแต่เพียงแวบเดียวแนนก็นึกขึ้นได้
ว่าตัวเองพูดกับใครเพราะเธอนั่งอยู่บนโต๊ะกินข้าวคนเดียวแนนหมดอารมณ์ที่จะนั่งกินข้าวต่อทันทียิ่งเริ่มคิดก็เริ่มรู้สึกแปลกๆว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องผีๆหรือเปล่าแนนจัดการล้างจานของตัวเองก่อนจะไปที่ทีวีที่เพิ่งจะติดตั้งไว้แต่ทีวีก็เปิดไม่ติดพี่น้ำเดินลงมาพอดีแนนเลยบอกกับพี่น้ำซึ่งพี่น้ำก็มาช่วยดูระบบทีวีให้แต่ก็ไม่ติดเลยคิดว่าเสาทีวีน่าจะใช้ไม่ได้แล้วคงต้องซื้อกล่องทีวีมาใช้แนนเลยกดสวิตช์ปิดทีวีแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งจนหงายหลังเพราะเห็นเงาหน้าของใครบางคนอยู่ข้างๆหน้าของตัวเองในจอทีวีพี่น้ำตกใจทันทีที่เห็นว่าแนนเป็นอะไรแต่แนนก็บอกออกไปว่าแค่ลื่นล้มเฉยๆเพราะไม่อยากเล่าให้พี่น้ำฟังกลัวพี่น้ำจะบอกว่าคิดมากซึ่งจริงๆแล้วแนนเองก็เคยมีเซนส์มองเห็นสิ่งพวกนี้อยู่หลายครั้งแต่พี่น้ำก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะพี่น้ำเป็นคนไม่กลัวผีพี่น้ำเดินไปนั่งกินข้าวอย่างสบายใจก่อนจะชวนให้แนนกินด้วยกันอีกรอบแต่แนนก็บอกปัดไปและเดินขึ้นบันไดมาที่ห้องของตัวเองแนนเดินเข้ามาในห้องนอนก่อนจะนั่งลงบนที่นอนที่ปูผ้าปูที่นอนผืนใหม่เอี่ยมก่อนจะคิดทบทวนเรื่องต่างๆว่าที่ตัวเองเจอจะใช่เรื่องของพวกผีหรือวิญญาณหรือเปล่าระหว่างที่นั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นสายเรียกเข้าจากบอสแฟนของเธอก็โทรเข้ามาพอดีแนนตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้บอสฟังและคิดว่าสิ่งที่เจออาจจะเพราะยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่หรือศาลพระภูมิที่บ้านแต่แนนก็บอกว่าก่อนเข้ามาในบ้านทั้งตัวเองและพี่น้ำก็ไหว้กันเรียบร้อยแล้วบอสเลยบอกกับแนนว่าอย่าคิดมากอาจจะคิดไปเองก็ได้และให้แนนรีบพักผ่อนเพราะพรุ่งนี้ยังต้องจัดของต่ออีกแนนวางสายจากบอสก็จะลุกขึ้นจากเตียงไปนั่งที่โต๊ะทำงานแต่หางตาดันหันไปเห็นเงาของใครบางคนนั่งอยู่ที่พื้นมุมห้องแนนหันไปมองให้ชัดๆอีกครั้งและเห็นว่ามันไม่มีอะไรแล้วเธอจึงเริ่มคิดในใจและพูดกับสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็นว่าอย่ามาหลอกหลอนเธอเลยเธอมาพักผ่อนมาขออาศัยด้วยดีๆไม่ได้มาทำเรื่องที่ไม่ดีอะไรแต่คืนแรกในบ้านเช่าหลังเก่านี้ก็ทำให้แนนแน่ใจว่าสิ่งที่ตัวเองเจอมาตลอดก่อนเข้านอนคือเรื่องจริงขณะที่แนนกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงของตัวเองจู่ๆเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนพยายามดึงขาของเธอให้ตกจากเตียงแนนรีบลุกขึ้นและมองซ้ายมองขวาไปในความมืดแต่เธอก็ไม่เห็นใครเลยคิดว่าตัวเองอาจจะพลิกตัวไปมาจนขาตกไปเองก็ได้เสียงกระดิ่งดังแว่วอยู่ไกลๆทำให้แนนพยายามนึกว่ามันคือเสียงของอะไรกันแน่จะใช่เสียงกระดิ่งที่ปลอกคอของหมาแมวหรือเปล่าและเธอก็ไม่แน่ใจว่าเสียงอยู่ใกล้หรือไกลมากแค่ไหนมันยังคงดังอยู่เรื่อยๆแต่ด้วยความง่วงจึงทำให้เธอนอนต่อแล้วแนนก็รู้สึกเหมือนถูกแกล้งอีกครั้งคราวนี้ที่แนนลุกขึ้นมานั่งบนเตียงและมองไปที่ปลายเท้าเธอเห็นหัวและตาของใครบางคนกำลังแอบมองเธออยู่ที่ปลายเตียงแนนตกใจกรี๊ดเสียงดังลั่นบ้านจนพี่น้ำตื่นและมาเคาะประตูห้องของแนนว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแนนรีบลุกไปเปิดประตูและเล่าเรื่องทุกอย่างให้พี่น้ำฟังแนนคิดมากไปเองหรือเปล่าสวดมนต์ก่อนนอนด้วยล่ะพี่น้ำที่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีบอกกับแนนก่อนจะเดินออกจากห้องไปแนนลังเลที่จะกลับไปนอนก็เลยเดินตามพี่น้ำออกมาจากห้องแนนขอนอนที่ห้องพี่น้ำด้วยแต่พี่น้ำก็บอกว่าแนนไม่ใช่เด็กๆแล้วให้กลับไปนอนที่ห้องของตัวเองเธอจึงเปลี่ยนใจที่จะลงไปนอนข้างล่างแต่เมื่อเดินมาที่บันไดและมองลงไปข้างล่างที่มืดสนิททำให้แนนรู้สึกกลัวขึ้นมา
แนนกลับไปเคาะห้องพี่น้ำและขอนอนกับพี่น้ำอีกครั้งจนสุดท้ายพี่น้ำก็ยอมให้แนนเข้ามานอนในห้องด้วยรีบนอนได้แล้วนะดึกแล้วกูรู้แล้วมึงไม่ต้องมาสั่งพี่น้ำรีบหันกลับไปมองค้อนแนนทันทีและต่อว่าที่แนนพูดหยาบคายแนนจึงรีบปฏิเสธว่าตัวเองยังไม่ได้พูดอะไรเลยทำให้พี่น้ำทำหน้าบึ้งก่อนจะบอกให้แนนรีบเข้านอนอีกครั้งแล้วทั้งสองก็นอนลงบนเตียงไปพร้อมๆกันในเช้าวันต่อมาแนนรีบโทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้บอสฟังบอสเลยถามแนนกลับว่าได้เล่าให้พี่น้ำฟังหรือเปล่าแนนบอกว่าพี่น้ำไม่เชื่อเพราะพี่น้ำเป็นคนที่ไม่กลัวผีบอสเลยบอกกับแนนว่าถ้าอย่างนั้นให้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ดีไหมถึงจะไม่ใช่บ้านของตัวเองแต่ก็ควรจะทำบุญเพราะบางทีสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะมาเพื่อขอส่วนบุญก็ได้แนนจึงตกลงที่จะทำตามที่บอสบอกในระหว่างที่กำลังขนของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้แล้วออกมาวางที่หน้าบ้านแนนก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านข้างๆทักทายแนนอย่างอารมณ์ดีก่อนจะถามว่าเพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมแนนตอบไปว่าใช่แล้วแนนกับเพื่อนบ้านก็คุยกันเล็กน้อยจนได้ความว่าพี่ข้างบ้านนั้นชื่อพี่สนแกเป็นพ่อม่ายเลี้ยงลูกคนเดียวและทำงานเป็นเซลล์ขายเครื่องกรองน้ำช่วงนี้เป็นวันหยุดของแกที่ลาพักร้อนก็เลยมีเวลาพาลูกไปเที่ยวและเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเมื่อตอนเช้ามืดนี่เองระหว่างที่พูดคุยกันอยู่กับพี่สนพี่น้ำที่ออกไปซื้อกับข้าวก็กลับเข้ามาพอดีเลยมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับพี่สนด้วยเช่นกันสองคนพี่น้องคิดยังไงถึงมาเช่าบ้านหลังนี้ล่ะนั่นเป็นคำถามที่ค่อนข้างแปลกสำหรับแนนและพี่น้ำแต่พี่น้ำก็ตอบออกไปว่าค่าเช่าที่บ้านหลังนี้ถูกและมีจำนวนห้องตรงตามที่ต้องการพี่สนมองหน้าแนนกับพี่น้ำแล้วยิ้มให้ทั้งสองคนเล็กน้อยก่อนจะขอตัวเข้าบ้านพี่น้ำหันมาคุยกับแนนว่าพี่สนถามอะไรแปลกๆถ้าคนไม่ได้หาที่อยู่ก็คงจะไม่มาหาเช่าบ้านหรอกพี่น้ำบ่นกับแนนและเดินนำหน้าแนนเข้าไปในบ้านในช่วงบ่ายของวันเดียวกันแนนและพี่น้ำยังคงช่วยกันจัดบ้านจนแล้วเสร็จในช่วงเย็นพี่น้ำก็บอกว่ามีธุระต้องออกไปข้างนอกแนนจึงขอพี่น้ำตามไปด้วยเพราะไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวแต่พี่น้ำก็บอกว่าไปธุระเรื่องงานพาแนนไปด้วยไม่ได้เธอเลยต้องอยู่บ้านคนเดียวด้วยความเบื่อที่ทีวีก็ยังดูไม่ได้และอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่มีเลยทำให้แนนได้แต่เล่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองและกินข้าวที่เหลือจากเมื่อตอนเที่ยงแนนนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่โซฟาข้างล่างก่อนจะได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ที่ชั้นบนเสียงนั้นค่อยๆดังมากขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนคนทะเลาะกันแนนเลยเดินไปยืนที่ทางขึ้นบันไดก่อนจะชะเง้อหน้าขึ้นไปมองเธอนึกแปลกใจและมองไปที่กำแพงบ้านและคิดว่าข้างๆบ้านทะเลาะกันเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอจนกระทั่งแนนได้ยินเสียงของบางอย่างตกลงมาตามบันไดเมื่อเธอพยายามมองหาแต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้วสายตาก็เลื่อนไปที่เท้าของตัวเองก็ปรากฏว่ามีหัวของใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่แนนกรี๊ดเสียงดังจนพี่สนคนข้างบ้านต้องออกมาดูและตะโกนถามจากหน้าบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นพอแนนตั้งสติได้ก็ตะโกนกลับออกไปว่าไม่มีอะไรพี่สนยังคงตะโกนกลับมาว่าแน่ใจใช่ไหมแนนยังคงยืนยันคำตอบเดิมก่อนจะรีบโทรหาพี่น้ำแต่พี่น้ำก็ไม่รับสายเธอเลยโทรหาบอสซึ่งยังไม่เลิกงานแต่บอสก็รับสายและบอกว่าติดประชุมอยู่แนนเลยออกมายืนนอกบ้านแล้วคิดว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อยเธอล็อกบ้านอย่างดีก่อนจะเดินเล่นไปจนถึงร้านค้าปากซอยและแวะซื้อของกินเล็กน้อยแก้เครียด
จนแนนเดินกลับมาที่บ้านก็เห็นว่าพี่น้ำกลับมาแล้วแต่ไม่เห็นพี่น้ำอยู่ข้างล่างเธอเลยเดินขึ้นไปชั้นบนทั้งที่ใจก็กล้ากลัวจนพี่น้ำเดินลงมาอ้าวออกไปไหนมาล่ะแนนไม่ได้ตอบอะไรก่อนจะบอกกับพี่น้ำว่ามีเรื่องที่ซีเรียสและจริงจังมากจะต้องคุยกันพี่น้ำก็บอกว่าได้แต่ขอกินข้าวก่อนได้ไหมแนนพยักหน้าตอบรับแล้วพี่น้ำก็เดินลงมาจากบันไดและไปนั่งกินข้าวที่โต๊ะซึ่งมีข้าวและกับข้าววางไว้แล้วแนนเดินไปนั่งที่โซฟาและกินขนมระหว่างที่รอพี่น้ำกินข้าวเสร็จแนนกินข้าวหรือยังกินด้วยกันไหมแนนเงยหน้าขึ้นมาจากโทรศัพท์ก่อนจะมองไปทางที่คิดว่าเสียงดังมาแนนเห็นว่าพี่น้ำกำลังเดินเช็ดผมลงมาจากบันไดแล้วมาหยุดยืนที่หน้าบันไดแนนตกใจหันไปมองที่โต๊ะกินข้าวก็เห็นพี่น้ำอีกคนนั่งยองๆอยู่บนเก้าอี้พร้อมกับแสยะยิ้มและแลบลิ้นให้เธอแนนลุกขึ้นรีบวิ่งไปหาพี่น้ำก่อนจะร้องโวยวายว่าเจอผีหลอกอีกแล้วแต่พี่น้ำก็ยังหาว่าแนนเพ้อเจ้อแถมยังต่อว่าที่แนนอาบน้ำแล้วไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าและยังใส่ชุดเดิมใส่ชุดเดิมอะไรแนนยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพิ่งกลับเข้ามาจากปากซอยพี่น้ำยืนอึ้งกับคำพูดของแนนก่อนจะถามย้ำว่าที่บอกมานั่นพูดจริงใช่ไหมแนนยังยืนยันคำเดิมพี่น้ำจึงรีบบอกกับแนนว่าให้เก็บของแล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนที่บ้านเพื่อนพี่น้ำแนนรีบขึ้นไปบนห้องเก็บของเท่าที่จำเป็นพร้อมกับพี่น้ำทั้งสองคนออกไปนอนที่บ้านเพื่อนพี่น้ำระหว่างทางแนนก็ถามพี่น้ำว่าทำไมถึงให้ออกมาพี่น้ำถอนหายใจก่อนจะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าพี่น้ำไม่เชื่อแนนแต่เพราะคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางและคิดว่าถ้ามาอยู่สักพักก็คงจะหายไปแต่พอได้ยินแนนบอกแบบนั้นและตัวเองดันเจอจังๆซะเองก็เลยเชื่อพี่น้ำบอกว่าตอนที่กลับมาก็เห็นไฟในบ้านยังเปิดอยู่ที่ชั้นบนแต่ประตูล็อกก็เลยคิดว่าแนนน่าจะล็อกบ้านแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนพอเข้าบ้านมาได้เรียกแนนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบเลยขึ้นไปบนบ้านได้ยินเสียงห้องน้ำมีน้ำไหลอยู่เลยถามออกไปว่าแนนอาบน้ำอยู่หรือเปล่าพี่กลับมาแล้วนะสักพักก็มีเสียงแนนตอบกลับมาว่าค่ะก็เลยไม่คิดอะไรจากนั้นก็เดินเข้าห้องไปเก็บของลงไปอุ่นกับข้าวตั้งข้าวไว้ให้หายร้อนพอขึ้นมาก็เห็นว่าห้องน้ำว่างแล้วแต่ไม่เห็นแนนเลยคิดว่าแนนน่าจะอยู่ในห้องแต่พอลงมากลับเห็นแนนอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นอย่างที่คุยกันแนนถอนหายใจออกมาอย่างแรงพี่น้ำก็เหมือนกันซึ่งพี่น้ำก็เริ่มบ่นว่าเราคงต้องหาบ้านหลังใหม่กันอีกแล้วแต่ก่อนจะหาบ้านใหม่ก็คงต้องขอคุยกับเจ้าของบ้านก่อนว่าบ้านหลังนี้มีอะไรหรือเปล่าทีแรกเจ้าของบ้านก็ไม่ยอมตอบแต่พอพี่สนแกมายืนคุยด้วยก็เกิดความกดดันและยอมบอกว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้มีคนเคยมาอยู่หลายคนแล้วแต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะเจอแต่เรื่องแบบนี้คงเพราะก่อนหน้าเคยมีเหตุฆ่ากันตายในบ้านเลยทำให้เฮี้ยนมาจนถึงทุกวันนี้และเจ้าของบ้านก็ต้องยอมจ่ายค่าประกันคืนให้ตามระเบียบเพราะไม่ยอมบอกความจริงให้หมดก่อนที่จะให้คนมาเช่าบ้าน